นี่ถือว่าเป็นคอลเลกชันที่อัลบ้าเปิดตัวมาในช่วงท้ายปีได้น่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวอวกาศนะครับเพราะว่านี่คือคอลเลกชัน Alba Sportive The Color of Planet ซึ่งจะเป็นการนำเอาดวงดาวต่างๆในระบบสุริยะของเราเนี่ยมาทำเป็นแรงบันดาลใจในการออกนาฬิกามาทั้งหมด8เรือนนั่นเองนะครับซึ่งเรือนที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือเรือนที่เป็น Saturn หรือว่าดาวเสาร์นั่นเองนะโดยเรือนอื่นๆเนี่ยก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันไปนะครับตามแต่ละดวงดาวต่างๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆที่อยากได้สีอื่นๆเนี่ยลองไปไล่ดูตัวจริงกันได้แต่ผมเนี่ยเลือกเป็นตัว Saturn มาแบบนี้นะครับก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างจะมีหลายอย่างเหมือนกันที่มันดูเด่นแล้วก็เตะตามากๆซึ่งก่อนที่จะไปดูเรื่องของหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยให้ดูกล่องกันก่อนนิดนึงนะครับกล่องก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันไปแต่ละรุ่นด้วยนะอย่างตัวเนี้ยเป็น Saturn หรือว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาก็จะมีรูปดาวเสาร์มาแบบนี้เลยนะครับกล่องก็จะเท่ๆเลยมีแจ็คเก็ตมาด้านนอกด้านในก็จะคล้ายๆกับอัลบ้าปกติทั่วไปนะครับโดยตัวหน้าปัดของรุ่นนี้เนี่ยก็เรียกว่าจะมีการใช้กิมมิคคล้ายๆกันทุกเรือนนะก็คือด้านล่างเนี่ยมันจะมีรูปทรงที่แบบเหมือนเป็นพื้นผิวดวงดาวแล้วก็เป็นมุมที่แบบเหมือนมองออกมาจากนอกอวกาศแบบนี้นะด้านล่างเราจะเห็นเส้นโค้งที่ตัดเป็นรูปทรงของดวงดาวชัดเจนมากๆนะครับซึ่งนาฬิกาในแต่ละเรือนที่มันเป็นแต่ละดวงดาวเนี่ยมันก็จะเป็น texture เดียวกันนี่แหละนะครับไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็จะใช้คู่สีในการไล่แกรเดียนเนี่ยให้มันแตกต่างกันนั่นเองนะอย่าง Saturn เนี่ยเวลาเราไปค้นภาพดูดาวเสาร์นะครับเราก็จะค้นพบว่ามันจะเป็นรูปที่แบบสีจะออกแนวเหลืองๆทองๆแบบนี้ซึ่งก็จะเป็นสีที่เราเห็นได้บ่อยมากๆแล้วก็พูดถึงดาวเสาร์เนี่ยหลายๆคนก็จะนึกภาพถึงสีนี้อยู่แล้วนะครับเขาก็เลยมีการนำเอาเฉดเนี่ยมาทำเป็นด้านล่างตรงนี้แต่ว่าด้วยความเป็นดาวเสาร์อ่ะจริงๆมันจะมีแหวนรอบดาวเสาร์ด้วยแต่ว่าหน้าปัดอันนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีใส่แหวนอะไรมาให้นะครับเพราะว่าเข้าใจแหละว่ามันทำยากนะครับมันอาจจะแบบหาที่ลงไม่ได้หรืออะไรก็ว่ากันไปนะก็จะเป็นรูปสีดวงดาวแทนแต่ว่าอย่างดาวอื่นๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีวงแหวนเห็นได้ชัดนะครับก็เลยแบบไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมสงสัยมากเลยนะครับก็คือเรื่องสีเขียวนี่แหละคือปกติดาวเสาร์อะเป็นสีทองๆเหลืองๆเนี่ยเข้าใจได้นะครับอันนี้สีดวงดาวอยู่ละเซิร์ช Google ก็ขึ้นมาให้เราเห็นอยู่แล้วแต่ว่าทำไมถึงต้องเป็นคู่สีเขียวมาแจมสีอื่นๆที่แบบปกติมันจะไปด้วยกันกับสีเหลืองเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับแต่พอสีเขียวมาแจมปั๊บเนี่ยมันสร้างความคอนทราสต์ให้กับหน้าปัดมากๆซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยมันมาจากการที่ดาวเสาร์เนี่ยมันจะเป็นดาวที่ถูกตั้งชื่อตามเทพโรมันแห่งการเกษตรนะครับอย่างโครนอสนั่นเองดังนั้นพอเกี่ยวกับการเกษตรมันก็ต้องเป็นสีเขียวนั่นแหละเกี่ยวกับพวกพืชเกี่ยวกับพวกธรรมชาติก็เลยมีการใช้สีเขียวเนี่ยมาแจมอยู่บนหน้าปัดซึ่งก็ดูแบบโอเคเป็นคู่ที่ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่บนนาฬิกาทั่วๆไปนะครับส่วนเรื่องรวมของนาฬิกาเนี่ยก็มีมาให้นะบนมาร์เกอร์บนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีมีมาให้ครบๆเลยนะครับเข้าที่มืดก็เรืองแสงขึ้นมาได้ประมาณนึงก็ด้วยความที่พื้นที่รูมมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับดังนั้นก็ค่อนข้างจะสว่างในที่มืดได้ดีทีเดียวแล้วก็ตัวระบบของเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องควอตซ์นะครับเม็ดมะยมไม่ได้เป็นสกรูดาวคราวนะสามารถดึงมาทีนึงหมุนขึ้นหมุนลงเป็นการตั้งช่องวันที่ด้านขวาได้นะครับแล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาเข็มวิก็จะเป็นสีเขียวกระดิกไปแบบเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับสเปคการกันน้ำ10 บาร์ถือว่าโดนน้ำแช่น้ำได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเอาไปดำน้ำไม่ได้นะส่วนขอบเบเซลอันนี้หมุนไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวเบเซลอินเสิร์ตเนี่ยก็จะเป็นสีเงินมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเลขทั้งหลายเนี่ยจะมีการจมลงไปด้วยนะก็จะมีการสกรีนตัวสีลงไปเป็นสีดำๆทรงขอบก็จะมาแบบเป็นหยักใหญ่ๆหน่อยแบบนี้นะครับดูลุยๆดูสปอร์ตใช้ได้เลยส่วนตัวเคสเนี่ยผมว่าเป็นทรงเคสที่ดูเพรียวบางดีนะปกติในการหน้าตาแบบนี้จะไม่ค่อยคาดหวังว่าให้เคสมันบางแบบนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าดีไซน์มาค่อนข้างจะดูแบบหลอกตาเราประมาณนึงด้วยให้มันดูแบบบางกว่าปกติด้วยขนาดตัวเรือนจากซ้ายไปขวาแบบไม่รวมคราวการ์ดมันก็ประมาณ42มิลนะครับแต่ว่าความหนาเนี่ยทำมาได้ดีมากเลยนะประมาณ9.9มิลเกือบ10มิลซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะบางมากนะครับลักทูลักก็โอเคนะไม่ได้ใส่ยากเลย46.8มิลเท่านั้นคือขนาดลักทูลักประมาณนี้เนี่ยทำให้ขนาดเคสไซส์42มิลเนี่ยดูใส่ง่ายขึ้นมาทันทีเลยนะส่วนฝาหลังก็จะปิดทึบมาแบบนี้นะครับไม่ได้โชว์เครื่องอะไรเพราะเป็นเครื่องควอตซ์ธรรมดาอยู่แล้วส่วนน้ำหนักตัวเรือนเวอร์ชันผมตัดสายแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ102 กรัมลักไซส์อยู่ที่22มิลนะครับส่วนตัวสายเนี่ยจะเป็นสายที่มาในสไตล์จูบิลี่นะก็คือด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้อใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นข้อเล็กเรียงกันมา3ข้อแบบนี้แล้วก็ผสมผสานกันระหว่างส่วนขัดเงาขัดด้านนะครับลักษณะสายเนี่ยจริงๆมองจากระยะไกลๆนี่ถือว่าดูใช้ได้เลยนะดูสวยดีนะครับแต่ว่าตัวสายจริงๆเนี่ยจะเป็นแบบเหล็กพับนะมองจากด้านข้างจะเห็นรอยพับชัดเจนประมาณหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคนะราคานาฬิกาประมาณนี้เนี่ยให้สายมาแบบนี้ผมก็ยอมรับได้นะครับไม่ได้ติดอะไรส่วนบานพับเนี่ยก็จะเป็นบานพับบางๆแบบนี้แล้วก็สามารถล็อกได้แน่นหนาดีทีเดียวนะครับมีบีบเพื่อคลายล็อกมาให้ด้วยแบบนี้นะอยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับตัวสายก็ถือว่าใส่สบายกว่าที่คิดนะครับก็คือด้วยความที่แบบข้อมันเล็กๆด้วยเวลาอยู่บนข้อมือก็ค่อนข้างจะรัดข้อมือได้ดีเลยนะแล้วก็แนบชิดติดข้อมือดีมากๆนะครับเนี่ยดูลักษณะเคสไซส์นะคือแบบมันดูบางมากนะเพื่อนๆความหนาประมาณแบบ10มิลมันก็ทำให้ใส่ได้ง่ายสบายอยู่แล้วนะครับคือความรู้สึกตอนใส่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกา42มิล
มันจะรู้สึกเหมือนนาฬิกาสัก40มิลนิดๆอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับด้วยความบางประมาณนี้นะแล้วก็ในระยะการมองปกติทั่วไปเนี่ยสายจูเวลรี่ก็เล่นแสงได้ดีกว่าที่คิดมากๆนะครับทีแรกผมเห็นเป็นสายเหล็กพับผมก็จะไม่ได้คาดหวังมากนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูตอนมันสะท้อนแสงนะคือใช้ได้เลยนะครับสวยเอาเรื่องเลยพลิกขึ้นมาเห็นหน้าปัดก็ดูมีความเท่ดีนะครับซึ่งตัวหน้าปัดเนี่ยมีความซันเบิร์สเลยนะคือเวลาหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยตัวที่มันเป็นแพลเน็ตดวงดาวด้านล่างมันก็จะเล่นแสงกันไปแล้วแต่มุมของแสงที่มันตกกระทบกับหน้าปัดนะครับก็จะทำให้มันมีมิติมากขึ้นด้วยซึ่งผมชอบเอฟเฟกต์ 3D ตรงนี้มากเลยนะก็คือเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคือถ้าเกิดเรามองบางมุมเราจะเห็นว่าความแกรเดียนมันก็จะมีความฟุ้งๆบนดวงดาวใช่ไหมครับเรายังเห็นขอบดาวไม่ชัดแต่ว่าพอเราเอียงบางมุมนะครับเนี่ยลองดูด้านซ้ายนะเราจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยขอบดาวมันชัดขึ้นนะครับและด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นฟุ้งหลังดาวแทนแต่ถ้าเกิดเราเอียงมาแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยขอบดาวมันจะชัดขึ้นละนะครับแล้วก็ด้านหลังดาวเนี่ยมันจะมาฟุ้งด้านซ้ายแทนแบบนี้คือความแกรเดียนของหน้าปัดมันมีผลกับความชัดของดวงดาวด้วยว่ามันเปล่งแสงมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอเคนะเป็นกิมมิคที่น่าสนใจดีนะแล้วก็ดูเป็นดวงดาวมากๆชัดเจนเลยใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวอยากจะสะสมเป็นคอลเลกชันก็ไปตามเก็บตามหาซื้อกันได้นะครับราคาค่อนข้างจะย่อมเยาเลยนะราคาป้าย 3,900 บาทนะครับแล้วก็เริ่มวางขายแล้วที่เคาน์เตอร์อัลบ้าในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือว่าจะเป็นอัลบ้าคีออสที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ได้นะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายอัลบ้าทั่วประเทศหาซื้อได้ละนะครับก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ